ต้องถูกพีคุกเข่าขอปรางแต่งงานที่นิวยอร์กเป็นคู่รักมาราธอนที่คบหากันมานานนับ10ปีสำหรับต้งทูพีกับปรางที่ถึงแม้ว่าเคยเจออุปสรรคทำให้ต้องเลิกรากันไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ด้วยความรักที่มีให้กันทำให้ทั้งสองกลับมาคบกันอีกครั้งจนกระทั่งตอนนี้สละโสดแล้วโดยล่าสุดต้งทูพีได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่อเมริกาโดยมีสาวปรางตามไปเที่ยวในทริปนี้ด้วยและทริปนี้สาวปรางก็ถูกหนุ่มต้งเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางนิวยอร์กซึ่งแน่นอนว่าเธอก็ตอบเซเยสทำเอากรี๊ดการ์ดกันข้ามประเทศเหล่าเพื่อนในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ